ทีนี้เราก็มาดูคุณสมบัติของ determinant กันบ้างนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า matrix A เนี่ยนะครับเป็นmatrix จัตุรัสนะครับแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า matrix A เนี่ยนะครับมีแถวใดหรือหลักใดนะครับที่เป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ determinant ของ matrix A เนี่ยนะครับก็จะเท่ากับศูนย์ทันทีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามี matrix A นะครับแล้วก็ matrix B เนี่ยนะครับเกิดจากการสลับแถว2แถวของ matrix A นะครับหรือสลับหลัก2หลักของ matrix A เนี่ยนะครับเขาบอกว่า det B เนี่ยครับจะเท่ากับลบของ det A นะครับก็คือถ้าทำการสลับแถวนะครับจะต้องมีเครื่องหมายลบปักอยู่ข้างหน้าหรือสลับหลักก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า matrix A นะครับมี2แถวที่เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับหรือ2หลักที่เหมือนกันเป๊ะๆนะครับเขาบอกว่า det A เนี่ยนะครับจะต้องเท่ากับ0นะครับแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า matrix B นะครับเกิดจากการที่เราเอาตัวเลขนะครับไปคูณแถวใดแถวหนึ่งหรือหลักใดหลักหนึ่งของ matrix A นะครับคูณแค่แถวเดียวหรือหลักเดียวนะครับเราจะได้ว่า det B เนี่ยนะครับจะเท่ากับ k คูณอยู่กับ det A นะฮะแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า matrix A B แล้วก็ C นะครับเป็น matrix ที่เหมือนกันหมดเลยครับยกเว้นแถวที่ i หรือหลักที่ i นะครับซึ่งหลักที่ i หรือแถวที่ i ของ matrix C เนี่ยนะครับเกิดจากการที่เอาแถวที่ i ของ matrix A บวกกับแถวที่ i ของ matrix B นั่นเองนะครับเราจะได้ว่า det C เนี่ยนะครับจะเท่ากับ det A บวกกับ det B นะครับและก็สุดท้ายนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า matrix B เนี่ยนะครับเกิดจากการที่เราเอาตัวเลขสักตัวหนึ่งนะครับไปคูณที่แถวหนึ่งหรือหลักหนึ่งของ matrix A นะครับแล้วก็เอาไปรวมกับอีกแถวหนึ่งของ matrix A เนี่ยนะฮะเราจะได้ว่า det B เนี่ยนะครับจะเท่ากับ det A นะครับก็คือมี matrix A นะครับแถวนี้นะครับเอา k เข้าไปคูณนะครับแล้วพอได้ผลลัพธ์อะไรออกมาปุ๊บปรากฏว่าเอาไปรวมกับอีกแถวหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเก็บไว้ที่แถวนี้นะครับได้ออกมาเป็น matrix B นะครับเขาบอกว่า det B กับ det A เนี่ยครับจะเท่ากันนะครับก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างกันนะครับเดี๋ยวเราจะทำการหา determinant ของ matrix A นะครับตามข้อ1แล้วก็ข้อ2นะครับสำหรับข้อ1เนี่ยนะครับผมจะพยายามใช้คุณสมบัติที่เราได้พูดเอาไว้เมื่อกี้นะครับเพื่อช่วยในการหา determinant นะครับแล้วก็ข้อ2เหมือนกันครับเราก็จะพยายามใช้คุณสมบัติที่เราได้ว่าไว้เมื่อกี้นะครับแล้วก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการหา determinant สำหรับข้อ2นะครับเรามาดูข้อ1กันนะครับ determinant สำหรับข้อ1เริ่มต้นนะครับเราก็หา determinant นะครับผมเขียนเหมือนเป็นabsolute value นะครับเป็น2 0 ลบ4แล้วก็3 5 ลบ6ลบ1 3แล้วก็2นะครับทีนี้เราจะเห็นว่าไอ้เจ้าบรรทัดสุดท้ายตรงนี้นะครับมันมีตัวร่วมอยู่นะครับซึ่งก็คือเลข2นั่นเองนะครับผมก็ดึง2ออกมานะครับหรืออาจจะดึงลบ2ออกมาก็ได้นะครับมันมีคุณสมบัติอยู่ครับเขาบอกว่าถ้าเราดึงตัวร่วมตรงนี้ออกมานะครับดึงออกมาแค่แถวเดียวเนี่ยนะครับ determinant ของ matrix ตัวตรงนี้นะครับก็จะเท่ากับตัวร่วมที่ดึงออกมาตรงนั้นเนี่ยนะครับคูณกับ determinant ของ matrix ตัวใหม่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็จะได้ออกมากลายเป็นลบ2ครับเพราะว่าผมดึงลบ2ออกมานะครับแล้วก็คูณอยู่กับ determinant ของ matrix 2 3ลบ1 0 5แล้วก็3แล้วก็เป็น2 3แล้วก็ลบ1แบบนี้นะครับทีนี้มีคุณสมบัติอีกอันนึงครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า matrix เนี่ยนะครับมันมี2แถวที่หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับอย่างตัวนี้มี2แถวที่หน้าตาเหมือนกันเลยก็คือแถวที่1กับแถวที่3นะครับเขาบอกว่า determinant ของ matrix ตัวนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ0ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ใช้คุณสมบัติข้อนั้นนะครับก็ทำให้ได้ว่าdeterminant ของ matrix ตัวนี้นะครับก็เกิดลบ2คูณอยู่กับ0นั่นเองนะครับซึ่งก็เท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้นข้อ1ก็จะตอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อมานะครับสำหรับข้อ2นะผมก็ลอกโจทย์ก่อนนะครับ0 3 2แล้วก็5นะครับแล้วก็2 0 4ลบ1ลบ4ลบ3 5แล้วก็ลบ3 5 6 7 1นะครับทีนี้แทนที่ผมจะใช้Laplace expansion นะครับผมก็ไม่ใช้ผมก็จะใช้เทคนิคครับที่เราได้เจอในตัวอย่างก่อนหน้านี้แล้วก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราหา determinant ของ matrix สามเหลี่ยมบนนะครับเราจะเอาตัวเลขที่อยู่ในแนวทะแยงมุมเนี่ยมาคูณกันให้หมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเป้าหมายของผมก็คือผมจะพยายามเปลี่ยนไอ้เจ้า matrix ตัวนี้นะครับให้กลายเป็น matrix สามเหลี่ยมให้ได้นะครับดังนั้นผมก็เล็งว่าผมจะเปลี่ยนไอ้เจ้าตัวข้างล่างตรงนี้นะครับให้กลายเป็นเลข0ให้หมดเลยนะครับโดยมันจะมีคุณสมบัติ determinant ที่เราพูดอยู่ข้อหนึ่งครับก็คือว่าเราสามารถ
เอาค่าคงที่เนี่ยไปคูณแถวไหนแถวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไปรวมกับอีกแถวหนึ่งได้นะครับเพราะฉะนั้นเราใช้คุณสมบัติข้อนั้นเป็นหลักนะครับโน้ตเอาไว้นิดนึงครับว่าการทำแบบนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าเป็น row operation นะครับหรือก็คือว่าการดำเนินการตามแถวนะครับแต่ตอนนี้เราหยิบเอามาใช้ก่อนนะก็เริ่มต้นนะครับก็คือผมอยากที่จะกำจัดไอ้เจ้าตัวพวกนี้นะครับให้กลายเป็นศูนย์ให้หมดเลยนะครับแต่ทีนี้ในการกำจัดตอนนี้ผมจะใช้แถวที่1นะครับในการกำจัด3ตัวตรงนี้นะครับให้กลายเป็นศูนย์แต่ตอนนี้ตัวนี้มันเป็นศูนย์อยู่นะครับมันก็ใช้เอามากำจัดไม่ได้นะครับผมก็เลยทำการสลับแถวซะนะครับก็คือทำการสลับแถวที่1กับแถวที่2นะฮะผมใช้สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับสลับแถวที่1กับแถวที่2เพราะฉะนั้นพอทำการสลับแถวนะครับผมก็จะได้เมทริกซ์ออกมากลายเป็น3 0 ลบ 3แล้วก็6แล้วก็0 2 ลบ 4แล้วก็5แล้วก็2 4 5 7 5 ลบ 1 ลบ 3แล้วก็1นะครับได้ตามนี้ทีนี้เขาบอกว่าเวลาที่เราสลับแถวเนี่ยนะครับdeterminant ก็จะมีเครื่องหมายลบคายออกมานะครับดังนั้นผมก็ใส่ลบปักเอาไว้แบบนี้นะครับทีนี้ถัดมาครับตอนนี้ตรงนี้ของผมนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมจะใช้แถวที่1เนี่ยนะครับมากำจัดตัวนี้ตอนนี้ตำแหน่งนี้เป็นศูนย์เรียบร้อยแล้วซึ่งเราอยากได้นะครับเพราะว่าเราอยากทำให้ด้านล่างตัวนี้กลายเป็นศูนย์ให้หมดนะครับแต่ตัวนี้ผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับผมจัดการแถวแรกก่อนครับแถวแรกเนี่ยถ้าสังเกตนะครับมันจะมีตัวร่วมก็คือเลข3อยู่ผมดึง3ที่เป็นตัวร่วมออกมานะครับดังนั้นผมขออนุญาตลบแล้วก็เขียนใหม่นะครับถ้าผมดึง3เป็นตัวร่วมออกมานะครับผมก็จะได้3ออกมาข้างหน้าแบบนี้นะครับส่วนแถวที่1ก็จะกลายเป็น1 0 ลบ 1แล้วก็2นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะได้ออกมาเป็น1 0 ลบ 1แล้วก็2แบบนี้นะครับถัดมานะครับผมก็จะเริ่มทำการเปลี่ยนตัว2ตัวนี้นะครับให้กลายเป็นเลข0นะครับเริ่มที่จัดการเลข2ก่อนนะครับผมบอกว่าทฤษฎีบอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาตัวเลขตัวใดเนี่ยนะครับคูณแถวหนึ่งนะครับก็ผมจะหาตัวเลขสักตัวหนึ่งนะครับมาคูณแถวที่1นะครับแล้วก็เอาไปบวกกับแถวที่3โดยที่เล็งๆเอาไว้ครับว่าอยากให้ไอ้เจ้าตำแหน่งตรงนี้เป็นเลข0นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาลบ2นะครับเข้าไปคูณแถวที่1นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผมเอาลบ2เข้าไปคูณแถวที่1แถวที่1ของผมก็จะกลายเป็นลบ2 0แล้วก็2แล้วก็ลบ4นะครับผมขอทดเอาไว้ตรงนี้แบบนี้นะครับแล้วก็เอาตัวเลขชุดนี้ครับไปรวมกับแถวที่3ผมขอเขียนย่อใช้สัญลักษณ์เป็น R3 นะครับแล้วก็ลูกศรชี้แบบนี้นะครับแล้วก็เป็น R3 ลบ2คูณอยู่กับแถวที่1แบบนี้นะครับผมเขียนแบบนี้ความหมายก็คือว่าเอาลบ2ไปคูณแถวที่1นะครับแล้วก็เอาไปรวมกับแถวที่3ได้อะไรออกมาเก็บไว้แถวที่3นะครับเพราะฉะนั้นdeterminant ของผมก็จะได้ออกมาหน้าตาใหม่นะครับแถวที่1กับแถวที่2เราลอกออกมาเฉยๆเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการไปแตะต้องอะไรมันตอนนี้นะครับก็1 0 ลบ 1 2นะครับ0 2 ลบ 4แล้วก็5ต่อมานะครับเอาเจ้าตัวตรงนี้นะครับไปรวมกับแถวที่3นะเพราะฉะนั้นผมก็จะได้ออกมากลายเป็น0 4 7แล้วก็3นะครับแล้วก็ต่อมาครับจัดการที่แถวที่4นะครับผมอยากเปลี่ยนเลข5ตรงนี้ให้กลายเป็น0คิดลักษณะเดียวกันเลยครับก็คือจะเอาเลขอะไรดีนะที่มาคูณตัวตรงนี้คูณแถวที่1เนี่ยนะครับแล้วพอเอามารวมกับแถวที่4เนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เลข5มันเป็นเลข5อยู่นะครับเราอยากให้ตรงนี้มันเป็น0เพราะฉะนั้นผมก็เล็งว่าผมเอาลบ5เข้ามาคูณนะครับดังนั้นผมก็เอาลบ5เข้ามาคูณแถวที่1นะครับแล้วก็สุดท้ายเอาไปรวมกับแถวที่4แล้วก็เอาไปเก็บไปที่แถวที่4นะครับก็ผมทดต่อนะครับเอาลบ5เข้าไปคูณนะครับซึ่งก็จะได้เป็นลบ5 0 5แล้วก็ลบ10นะครับผมก็เอาตัวเลขชุดตรงนี้นะครับไปรวมกับแถวที่4นะครับผมก็เลยได้ออกมากลายเป็น0 ลบ 1แล้วก็2แล้วก็ลบ9นะครับต่อมานะครับผมก็ยังเหลือที่ต้องทำอีกนะครับก็คืออยากเปลี่ยนตำแหน่ง3ตำแหน่งตรงนี้นะครับให้มันกลายเป็นเลข0นะครับแล้วก็อย่าลืมลบ3ตัวข้างหน้า determinant ด้วยนะครับที่เราดึงเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับถัดมานะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องทำการเปลี่ยน3ตำแหน่งตรงนี้ให้กลายเป็น0นะครับแต่ทีนี้
สเต็ปถัดไปก็จะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะครับเราอยากจะคิดแบบเดิมแล้วก็กำจัดตรงนี้ให้กลายเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้นะครับแต่สำหรับอันนี้ผมอยากที่จะทำให้มันง่ายขึ้นนิดหน่อยนะครับก็ผมเห็นว่าไอ้เจ้าเลขลบหนึ่งตรงนี้นะครับมันเป็นตัวเลขที่น้อยๆเนาะเราสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นเลขอะไรก็ได้ดังใจเนาะอยากให้มันเป็นเลข5ผมก็เอา5ไปคูณอยากให้มันเป็น-3ก็เอา3ไปคูณอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยทำการสลับแถวที่2แล้วก็แถวที่4นะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะก็สลับแถวที่2กับแถวที่4นะครับก็ใช้สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นลบของ-3นะครับแล้วก็ลอกแถว1มานะครับก็จะกลายเป็น1 0 -1 แล้วก็2นะครับอันนี้ก็ดึงแถวที่4ขึ้นมานะครับก็จะกลายเป็น0 -1 2 -9 แถว3เป็น0 4 7 3แล้วก็แถว2ดึงลงมาแถวที่4นะครับก็เป็น0 2 -4 แล้วก็5นะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องการกำจัดเจ้าเลข4กับเลข2ตัวตรงนี้นะครับโดยการที่เราจะใช้-1ตรงนี้ในการกำจัดนะครับดังนั้นผมก็จะเปลี่ยน-1ตรงนี้ครับให้กลายเป็น-4นะครับก็คือเอา4เข้าไปคูณที่แถวที่2นะครับแล้วก็ไปบวกที่แถวที่3นะครับสัญลักษณ์ที่ใช้ก็จะกลายเป็น R3 นะครับแล้วก็ R3 บวกกับ4 R2 นะครับและก็ลักษณะเดียวกันครับสำหรับแถวที่4นะครับก็คือผมจะกำจัดเลข2ตัวตรงนี้ก็คือจะเอา2เนี่ยเข้าไปคูณที่แถวที่2นะครับเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ที่ใช้ก็จะเป็น R4 นะครับแล้วก็ R4 บวกกับ2 R2 นะครับทีนี้ก็ลอกมานะครับคิดเลขลบของ-3นะครับก็ได้กลายเป็น3นะแล้วก็determinant ที่เหลือก็จะกลายเป็น1 0 -1 2นะครับ0 -1 2 -9นะครับแถวที่3อันนี้พอหลังจากที่ทำการเอามาบวกเข้าไปแล้วนะครับก็จะได้กลายเป็น0 0แล้วก็15ลบ33นะครับส่วนแถวที่4ก็จะกลายเป็น0 0 0แล้วก็ลบ13นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้กลายเป็นเมทริกซ์สามเหลี่ยมบนเรียบร้อยนะครับดังนั้นเราก็เอาตัวเลขในแนวเส้นทแยงมุมนี้ครับมาคูณกันได้เลยนะครับดังนั้นเราก็จะได้เป็น3คูณอยู่กับ1คูณอยู่กับ-1แล้วก็คูณอยู่กับ15แล้วก็คูณอยู่กับ-13นะครับซึ่งคิดเลขออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้เท่ากับ585นั่นเองนะครับ